สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับผมเอ็กซ์ธนันท์เกษรบัวครับกลับมาคุยกันอีกครั้งกับเรื่อง Airbnb Talks ครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะคุยในเรื่องที่ต่างไปนิดนึงโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะคุยในเรื่องของ Airbnb ในเมืองไทยใช่ไหมครับการทำ Airbnb ในคอนโดที่กรุงเทพแต่วันนี้ผมอยากจะคุยถึงเรื่อง Airbnb ในแคนาดาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เริ่มต้นธุรกิจ Airbnb จากแคนาดามาก่อนแล้วก็ยังมี Airbnb ที่ผมยังรันอยู่ในแคนาดาอยู่อย่างน้อยหนึ่งที่แล้วตอนนี้ก็กำลังขยายกิจการที่นี่อยู่เหมือนกันอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆที่ประเทศไทยฟังครับว่า Airbnb กฎต่างๆของ Airbnb ในแคนาดาเนี่ยต่างกับเมืองไทยยังไงบ้างเพื่อจะเอามาวิเคราะห์พิจารณากันถึงความยากง่ายที่แตกต่างกันปัญหาที่มันต่างกันนะครับก็เริ่มต้นกันที่เมืองที่ผมอยู่ก่อนตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศแคนาดาจังหวัดบริติชโคลัมเบียนะฮะในย่านของแวนคูเวอร์ซึ่งประวัติของ Airbnb มันก็เริ่มอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ย Airbnb เนี่ยเขาจะดูแลกันในตัวของซิตี้หรือตัวของเมืองก็คือแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะมีกฎ Airbnb ที่แตกต่างกันอย่างเช่นเมืองแวนคูเวอร์ก็จะมีในเรื่องบังคับว่าทุกคนจะต้องมี business license หรือว่าจะต้องเป็น primary residence อะไรต่างๆหรือในบางเมืองก็ไม่มีกฎอะไรออกมาตายตัวในบางเมืองอาจจะต้องมีไลเซนส์ในการทำ Airbnb บางเมืองอาจจะไม่มีต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าล่าสุดมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาล BC เขาออกกฎมาทุกเมืองในรัฐ BC เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎshort term rental ตามนี้ครับซึ่งเขาออกมาหลักๆก็มี3ข้อหลักๆที่สำคัญก็คือ1ถ้าเกิดคุณจะมี Airbnb ในจังหวัด BC เนี่ยคุณจะต้องมี business license ซึ่งเขากำลังทำเรื่องออก business license ให้กับโฮสต์ของ listing Airbnb เข้าไปลงทะเบียนกันอยู่ซึ่งน่าจะออกมาประมาณสิ้นปีนี้ซึ่งทุกคนที่อยู่ใน BC ก็จะสามารถเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็จ่ายค่า business license ให้กับรัฐบาล BC ได้โดยตรงนะฮะนั่นก็คือเรื่องที่1ของ BC ที่เปลี่ยนออกมาซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีกฎอะไรพวกนี้มาก่อนเรื่องที่2ก็คือคุณจะต้องเป็น primary resident เป็น primary resident เท่านั้นก็คือสมมติว่าเรามีบ้านอยู่แล้วเราอยากจะปล่อยbasement ของเราซึ่งมันเป็นปกติของบ้านที่นี่ว่า1บ้านเดียวเนี่ยอาจจะมี basement ที่มีทางเข้าแยกหรือว่าอาจจะเป็นคอนโด 2-3 ห้องนอนแล้วคุณอยากจะปล่อยห้องนอนหนึ่งออกไปเป็นการเช่ารายวันอะไรต่างๆซึ่งนี่ก็คือกฎที่รัฐบาล BC ออกมาว่าคุณทำได้แต่ว่าคุณทำได้เฉพาะบ้านที่เป็น primary residence ของคุณซึ่งมันทำให้คนที่อาจจะไปเช่าบ้านหลายๆหลังเพื่อเอามาปล่อย Airbnb เนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้แล้วเพราะคุณจะต้องพิสูจน์ด้วยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคุณอยู่เองจริงๆแล้วคุณก็คือช่วย manage Airbnb จากตรงนั้นซึ่งไอ้กฎตรงนี้เนี่ยก็หลายๆคนเขาก็วิจารณ์ว่ามันทำให้Airbnb ที่บริษัทธุรกิจที่ดูแล Airbnb แบบ professional เนี่ยตายไปเลยเพราะว่าไม่สามารถเช่าห้องหลายๆห้องเพื่อที่จะ manage จากคนเดียวได้อีกตอนนี้ก็คือทำได้ก็แค่เราเอาบ้านของเราเองไปทำเป็น Airbnb นะฮะกฎที่3หลักๆที่ออกมาก็คือการ definition ว่า short term rental เนี่ยคืออะไรซึ่งของ Vancouver ซึ่งของ BC ตอนนี้เนี่ยบอกว่าการเช่าที่ต่ำกว่า90วันเป็น short term rental ซึ่งต่างกับเรียกว่าเมืองอื่นๆเยอะเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะคิดอยู่ที่ประมาณ1เดือนใช่ไหมครับ30วันว่าโอเคถ้าเกิดต่ำกว่า30วันถือว่าเป็น short term rental นะแต่ว่าของ BC เนี่ยไปกันใหญ่เลยบอกว่าถ้าเกิดต่ำกว่า90วันเนี่ยเป็น short term rental ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของประกันของห้องครับว่าอย่างประกันห้องเขาอาจจะมีกฎมาว่าห้ามถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของบ้านคุณไม่สามารถปล่อยเช่าห้องของคุณเป็น short term rental ได้นะซึ่งเมื่อก่อน short term rental อาจจะ define ว่ามากน้อยกว่า1เดือนซึ่งเจ้าของบ้านอาจจะปล่อยเป็น1เดือน2เดือนอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดในประกันบอกว่าห้ามปล่อยเช่า short term rental ก็แสดงว่าแม้แต่1เดือน2เดือนก็ไม่ได้ก็ต้องขอประกันบ้านแบบใหม่เป็นประกันบ้านสำหรับปล่อยเช่าแบบ short term rental ด้วยซึ่งรัฐบาลเขาก็บอกมาว่าเพื่อป้องกันการปล่อยเช่าเป็นรายเดือนแบบนี้นี่แหละเพื่อที่การปล่อยเช่ามันจะได้เป็นเหมือนกับเป็นการระยะยาวอย่างน้อยเหมือนกับรายปีหรืออะไรอย่างน้อยจริงๆก็เป็นเหตุผลของเขาแล้วก็เป็นกฎที่เขาออกมากันซึ่งนั่นก็เป็น3ข้อหลักๆที่รัฐบาล BC ออกมาเพื่อควบคุมการปล่อยเช่า Airbnb ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลของ BC ออกมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่ากฎ
มันจะเหมือนกันทุกเมืองนะครับเพราะว่าบางเมืองเขาก็มีกฎของเขาแยกไปอีกต่างหากอย่างเช่นเบอร์นาบีซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆแวนคูเวอร์เนี่ยเขาก็เพิ่มไปครับว่าการทำ Airbnb เนี่ยนอกจากจะเป็น primary resident แล้วคุณสามารถทำได้แค่90 วันต่อปีก็เรียกว่าลดจำนวนวันที่จะทำลงไปได้เยอะเลยทำให้การทำมาหากินผ่านทาง Airbnb เนี่ยยากขึ้นมามากๆเพราะว่าถ้าเกิด1 ปีปล่อยเช่าได้แค่90 วันมันจะให้คุ้มนี่คงจะลำบากซึ่งนั่นก็คร่าวๆครับว่ากฎของกฎของAirbnb ที่นี่มีอะไรบ้างซึ่งก็บอกได้เลยว่ายากกว่าการ manage Airbnb ที่เมืองไทยเยอะเพราะเมืองไทยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดต้องการจะ Airbnb จากคอนโดเราก็สามารถทำได้แต่ก็คืออย่างน้อยต้องเป็น1 เดือนขึ้นไปใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดเรามีบ้านที่ไม่เกิน8 ห้องนอนรับแขกได้ไม่เกิน30 คนเราก็ไปขอไลเซนส์ไม่ใช่โรงแรมเพื่อที่จะเอามาทำ Airbnb ได้ซึ่งถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ครับรัฐบาล BC เขาก็มีบอกมาครับว่าเราต้องทำลดจำนวน Airbnb ลงเพราะเขาต้องการให้บ้านเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเอามาเป็นการปล่อยเช่าระยะยาวได้ให้ดึงบ้านพวกนี้เนี่ยกลับมาเป็นการปล่อยเช่าระยะยาวถูกไหมครับซึ่งมันก็เป็นเหตุผลของเขาครับว่าทำไมเขาถึงต้องการกำจัดธุรกิจ Airbnb ตรงนี้ออกไปก็แล้วแต่คนจะคิดนานาจิตตังครับแต่ว่านั่นก็คือเหตุผลของเขาแล้วสุดท้ายออกมายังไงก็ยังเป็นที่คุยกันถกเถียงกันเพราะว่าคนเขาก็บอกว่าตอนนี้กลายเป็นว่าโรงแรมในแวนคูเวอร์แพงมากถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาพักที่แวนคูเวอร์เนี่ยจากเมื่อก่อนอาจจะ300 กว่าเหรียญตอนนี้ขึ้นมาเป็น500-600 เหรียญต่อคืนก็เรียกว่าแพงขึ้นมาเกือบจะ1 เท่าเลยทีเดียวสำหรับการพักในแวนคูเวอร์ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะมองว่าธุรกิจท่องเที่ยวก็อาจจะโดนส่งผลกระทบเพราะว่าคนไม่สามารถมาเที่ยวหาที่พักราคาถูกจาก Airbnb ได้เหมือนเมื่อก่อนนั่นคือกฎของ Airbnb ที่แคนาดาที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันทำกันยากกว่าที่เมืองไทยเยอะมากๆแล้วก็ผลกระทบก็คือราคาโรงแรมอะไรต่างๆที่สูงขึ้นมากแล้วก็การท่องเที่ยวที่อาจจะโดนผลกระทบซึ่งตรงนี้ผมอาจจะยังไม่มีข้อมูลมายืนยันครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงอะไรยังไงแค่ไหนเพราะว่ากฎเนี่ยเพิ่งประกาศมาได้ไม่นานนี้เองแต่ก็มาดูกันครับว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดมีไอเดียอยากจะฟังเรื่องราวแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ในคอมเมนต์เซกชันส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมดูแล Airbnb ให้ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือว่าที่แคนาดาก็ได้ครับก็ติดต่อผมมาได้ครับกับลิงก์ในรายละเอียดของผมใต้วิดีโอนี้ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ